before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips. เข้ากันว่าครับเข้ากันว่าครับ ค่ะเอาเขียวอันนี้กับสีดำกองพันร้อยถ้าเราดูเยอะกับเขียวงาเขียวงากับดำไม่งาได้ก็มีดำขีดแล้วเนาะเดินไปให้ก็ได้นะ จ้ะไม่กินอยากกาแฟโอเลี้ยงยกล้อครับยกหนึ่งที่เราให้ร่มต่อเลยครับต้องลงแก้วแต่ไหนอ่ะ25ครับน่ากินมาก